โอ้ย แอบตก คนลุก ใจ ไหมคนลุกสิ ไม่ตกใจตรงที่ว่าทำไมเขาไม่เผาหรือไม่ฝังหรืออะไรเลยเนาะเขา เป็น ทิ้ง ความ ไว้อย่าง เป็ นั้น น ความ เลย เชื่อของเขาต้องเข้าใจว่าแม้ว่าเรามีฮินดูครับเรามีอิสลาม หรืออาจจะเป็นคริสเตียนก็ได้ที่อินโดนีเซียอาจจะเหมือนประเทศไทยเหมือนกันเขามีที่เรียกว่าเป็นแอนิมิซึมเขาเชื่อว่ามันไม่เกี่ยวกับศาสนาพวกนี้เขาเชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ต้นไม้อยู่ภูเขาอยู่ทุกที่นะครับก็จะมีศาสนาดั้งเดิมของเขาก่อนนี้เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อของเขาก็จะเอามาเชื่อมโยงกับศาสนาฮินดูด้วยแต่แบบนี้เราจะเห็นว่าเขามีความเชื่อด้วยเขาจะแบ่งเป็นสัดส่วนที่เราเห็นแบบนี้เป็นคนที่เสียชีวิตแบบธรรมชาติแล้วที่มีอายุที่แบบธรรมชาติที่สมควรเสียชีวิตแล้วสูงอายุแล้ว สูงอายุแล้วเราเสียชีวิตแบบธรรมดาแต่ถ้าสมมติว่าอายุน้อยไปยังไม่ได้แต่งงานเขาจะอยู่คนละที่อยู่คนละส่วนกันแล้วเขาจะฝังไว้ในถ้ำแล้วก็ปิดไว้ถ้าเป็นคนที่ติดเชื้อโรคอะไรสักอย่างหรือโดนฆ่าหรือฆ่าตัวตายห้ามวางตรงนี้เขาต้องไปคนละจุดเขาจะวางสูงแต่จุดอื่นๆนี่จะไม่มีการดูดกลิ่นจากต้นไม้จะไม่มีการจะมีแค่จุดนี้เท่านั้นครับแต่จุดเขาถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเราเป็นเฉพาะสำหรับคนที่เสียชีวิตแบบธรรมชาติแล้วปลายมีกลิ่นไหมถามจริงผมไม่ได้กลิ่นนะคนอื่นบอกว่ามีกลิ่นนิดหนึ่งแต่ที่ดูแต่ที่ต้นไม้ต้นนั้นที่หักกิ่งออกมานิดนึงก็เราได้กลิ่นนิดหนึ่งไม่รู้มันเป็นแค่แบบความคิดของเราหรือเปล่ามันได้กลิ่นนิดหนึ่งตอนแรกเรานึกว่าเราจะได้พกกลับมาอยากจะให้คุณเปิ้ลนะครับเป็นของที่ระลึกเอาไว้ไม่ไหวมั้งฉันโดนตลอดไม่ไหวมั้งคุณแต่ท่านอบตที่เราเห็นเมื่อกี้ครับไม่อนุญาตเลยเขาก็เช็คดูเขารู้ว่าเขาก็หักมากิ่งไม้ออกใช่ไหมครับมันก็ต้องคืนเข้าไปเขาก็ห้ามนำออกจากเกาะครับเราทราบไหมครับเขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ครับเป็นต้นเดียวทั้งประเทศนะครับเขาเคยพยายามเอาชนิดนี้ไปปลูกอยู่ที่อื่นอยู่เกาะบาหลีตายหมดตายหมดเลยไม่รอดเขาบอกว่าไม่รอดเลยนะครับแล้วที่เหลือก็คือต้นนี้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากแล้วที่วางศพไม่แน่ใจว่าเป็นความเชื่อครับหรือมันเขาสามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้แต่เขาจะมี11จุดที่จะสามารถวางศพได้เกิน11ศพเขาบอกว่ามันไม่ได้เลยเขาจะต้องนำศพเก่าออกแล้วก็นำศพใหม่เข้าไปแต่ไม่เกิน11ศพจำกัดอยู่ที่11ศพครับมันต้องมีหลักทางวิทยาศาสตร์แหละผมว่าเราต้องส่งคุณเจกลับไปอีกทีนึงนะเข้าแล้วก็ไปboleh saja saya bisa pergi สืบทราบมาว่าอาจจะมีจะไปหลักทางวิทยาศาสตร์ยินดีจะไปแต่ให้คุณเปิ้ลไปด้วยไปได้นะไปเขาอยากไปชอบไปดูพวกนี้มันไปจะได้เอาที่ระลึกกลับมาได้แล้วขโมยเขากลับมานั่นก็คือเรื่องราวนะเหนือชั้นรอบโลกกับคุณเจนะครับซึ่งอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องจากประเทศอะไรฮะ你觉得是什么国家คิดว่าเป็นประเทศไหน你这样子讲来一定了ประเทศไต้หวันแน่นอน肯定就是台湾เป็นประเทศไต้หวันนะครับกลับไปอีกครั้งหนึ่งกลับไปอีกครั้งนะครับเราต้องใช้ภาษาจีนอีกครับนะครับก็ต้องติดตามนะครับคุณผู้ชมครับว่าประเทศไต้หวันยังมีเรื่องราวเหนือชั้นเรื่องราวแปลกอะไรอีกครับตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับเหนือชั้นพันแปลก